I look frap Are you okay ที่เธอไม่มีฉันอยู่ตรงนั้นอ๋อเป็นเด็กเทรนนีแบบไหนล่ะครับ ก็ช่วงแรกๆก็เหงานิดนึงครับก็โฟกัสไปที่การเทรนก่อนที่จะแบบไปคุยกับใครครับแต่ก็ as time went on นะครับผมก็เริ่มแบบมีเพื่อนมากขึ้นเริ่มคุยกับใครมากขึ้นเริ่มกล้าไปคุยกับพี่ๆหรือแบบน้องๆที่เทรนด้วยครับจนวันนี้ผมก็แบบ now I'm friends with everyone แบบเป็นเพื่อนกับทุกคนนะครับ soมีภาพแบบหลายแบบอะครับเพราะว่าในการเทรนมันเป็น journey หาแบบตัวตนให้เจอครับผมจะเป็นแบบนักร้องโซลจะไม่ทำอะไรมากแค่ร้องเพลงให้อินหรือแบบ there's so many versions อะครับแต่จริงๆผมก็ฝันแต่ไม่นึกว่าผมจะถึงแบบวันนี้ได้จริงๆอะครับเพราะว่าแบบผมก็นึกว่าจะเทรนต่อไปเรื่อยๆครับเพราะผมชินกับการเทรนมากจนผมไม่ได้คิดว่าแบบผมจะเดบิวต์ได้ครับก็เข้ามาเป็นเด็กฝึกยังไงนะพอดีว่าครูเจที่เป็นครูผมครับเขาก็บอกให้ผมแบบ you know there's an audition นะมี audition กับค่ายใหม่ลองดูไหมผมว่าแบบโอ้ yeah sure okay สวัสดีครับผมชื่ออาชิระเทลิโอครับชื่อเล่นทิกเกอร์ครับวันที่พาทิกเกอร์เข้ามาออดิชั่นนะคะก็คือตื่นเต้นแล้วก็รู้ว่าเขาตื่นเต้นแต่เขาอะจะคูลกว่ากี้เยอะก็ตอนเข้าไปออดิชั่นนะครับผมก็ร้องเพลง2เพลงที่ผมชอบมากๆแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะชอบเท่าผมไหมเพราะผมไม่เคยแบบร้องให้คนอื่นฟังนะครับด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่งให้เธอเจอทางที่ดีฉันจะคอยมองจากตรงนี้และที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตาทิกเกอร์จะเป็นคนที่แบบคอนโทรลความรู้สึกตัวเองได้ดีแต่กี้อะรู้เพราะลูกเราก็ต้องรู้ว่าเขาว่าตื่นเต้นและไอ้ที่เราตื่นเต้นมันไม่ได้ช่วยเขาเลยมันทำให้มันจะยิ่งมันเป็น energy ที่แบบอย่างเงี้ยกี้ก็จะพยายามแบบนิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอพอออดิชั่นเสร็จผมก็แบบตื่นเต้นอยู่คนเดียวอะแบบว่าแบบ oh my god เขาจะชอบไหมมันดีไหมมีคำถามอะไรเงี้ยค่ะคือมันปกติอยู่แล้วนะคะที่จะแบบว่าเฮ้ยเข้าได้เพราะพ่อเพราะแม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเปิดประตูทางให้เขาด้วยที่ว่าเรารู้ว่ามีออดิชั่นเพราะว่าก็รู้จักคนในแกรมมี่แต่นั่นแค่ว่าเราแค่มีข้อมูลว่าเขามีออดิชั่นนะหลังจากนั้นก็คือทิกเกอร์ล้วนๆเลยค่ะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวเขาแล้วคุณแม่ก็เคาะประตูนะครับแล้วก็มีจังหวะมองไม่พูดอะไรเลยผมแบบ I was like what's up แล้วก็บอกว่าผ่าน you made it แล้วแบบ oh my god แต่โมเมนต์นั้นเลยผมก็หยิบโทรศัพท์แล้วก็โทรหาคุณตาคุณยายคุณพ่อโทรหาทุกคนนะว่าแบบ I made it สบายใจแล้วคือพอรู้ว่ามาเทรนกับทางแกรมมี่เนี่ยหนึ่งในเรื่องของคุณภาพงานที่จะออกมาผมเชื่อใจได้ว่าต้องออกมาดีแน่แต่สิ่งที่ผมไม่ได้คาดหมายคือเฮ้ยเทรนหนักขนาดนี้เลยเหรอ ก็มีเรียนทั้งร้องเต้นแรปOh no I look frap กูจะให้สัมผัสตลอดสักพักกูจะไปผัดผักให้เห็นเธอละโอเคครับ ดีสบายมากครับเพราะว่าที่บ้านผมก็นั่งอยู่ที่คอมอัดเพลงอัดแรปเราจะมาเก๊กที่ชายหาดเราจะมาเฟล็กซ์อยู่ในฉากไอ้ตะกุดจะชับเป็นลายปากยังไงเราไม่แพ้เป็นลายจ้ะแรปที่ผมเขียนมามันติดหูดีครับเขียนเก่งJust wanna break chains like saved in the south started in the north end but we in the downtown ชอบเต้นหรือร้องมากกว่ากันเหรอครับจริงๆนะครับผมก็ชอบร้องมากกว่าแต่ผมชอบเต้นมากๆอะครับตอนเทรนนะครับผมก็เทรนกับพี่ๆ Perses และพี่ๆ Perses กับพี่ๆคนอื่นก็พัฒนาการเต้นของตัวเองแบบ
ไวกว่าผมมากๆเลยครับผมเป็นคนที่เรียนเต้นค่อนข้างช้านิดนึงครับเพราะว่าผมไม่เคยเต้นมาก่อน พี่ชายพูดแต่ปัญหาแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมก็รู้สึกมั่นใจในการเต้นของตัวเองมากขึ้น และการที่เรียนเต้นมันก็ทำให้ผมรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยครับเพราะการเต้นมันคือการ express yourself ต้องไม่กลัวที่จะสื่อสารอะไรแบบเต้นท่าอะไรก็เต้นอย่าคิดอย่าอาย แล้วพอเริ่มแบบอินกับการเต้นพอแบบแยกร่างกายหรือทุกอย่างได้ครับผมก็รู้สึกว่าถ้าผมคอมมิตกับมันผมแบบพัฒนาได้ แต่จริงๆผมอินกับร้องมากกว่า เพราะผมชินกับร้องแล้วก็เหมือน fluent กับการร้องเพลงมากกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมทำได้แบบธรรมชาติมากกว่าได้ Do re mi so la do la so mi re do ไม่ต้องรีบก็ได้นะเดี๋ยวนี้โอเคโอเค สอบร้องครั้งแรกใช่ไหมครับ ตอนนั้นเราต้องสอบกับผู้ใหญ่ในห้องเล็กๆอะครับแล้วผมก็ยืนอยู่กับไมค์คนเดียว แล้วผมจำได้ว่าแบบมือคือแบบนี้เลยครับ it was shaking so much ผมจำเนื้อไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วผมไปหาพี่ในทีมคนหนึ่งแล้วผมก็แบบร้องไห้ ร้องไห้แบบผมจำเนื้อไม่ได้พี่ผมจำเนื้อไม่ได้พี่แล้วเขาก็บอกผมว่าทิกเกอร์ใจเย็นต้องแบบมีสติให้โฟกัสอย่าร้องไห้ it's okay everything will be okay แล้วผมแบบโอเคสิ่งที่เธอถามมาจะตอบยังไงได้นะเธอก็ไม่มีทางให้เลือกเลย โอเค จากในเกือบ3 ปีแบบ2 ปีครึ่งอะครับที่เราเทรนมาผมก็เคยมีบ้างอะครับเคยมีความรู้สึกว่าแบบท้อแล้วแบบ I can't do this I'm not good enough มีพี่ๆหลายคนที่อาจจะมีเสน่ห์มากกว่าผมหรือแบบตอนเขาเพอร์ฟอร์มผมชื่นชอบการเพอร์ฟอร์มของเขามากกว่าของผมเองแล้วผมก็เจอแบบไม่ถึงว่าเปรียบเทียบกับพี่เขาแต่เปรียบเทียบว่าแบบการเพอร์ฟอร์มของผมมันไม่ดีพอที่จะอยู่ใน Genius หรือที่จะแบบที่จะเป็นศิลปิน T-pop ได้ ผมเห็นว่าเขาฝึกหนักมากจริงๆ ช่วงวันเวลาของวัยรุ่นคนหนึ่งที่โดยทั่วไปเลิกเรียนแล้วก็คงไปแฮงเอาท์กับเพื่อนๆตามห้างหรือว่าไปเล่นเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทิกเกอร์เนี่ยพอเลิกเรียนเขาก็ต้องมาที่แกรมมี่มาซ้อมมาฝึกจนบางทีเราโทรหาลูกเนี่ยลูกไม่รับสายก็โทรหาพี่เลี้ยงว่าทิกเกอร์ทำอะไรอยู่บอกโอ้นี่ซ้อมถึง4 ทุ่มเลยคุณแมวอะไรเงี้ยผมก็บอกโอ้โหซ้อมที่บ้านบ่อยไหมใช่ไหมคะก็เกือบทุกวันนะคะเป็นหลายๆปีค่ะคือซ้อมตลอดอะค่ะเวลาทานข้าวเสร็จเวลาเขาเข้าห้องอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเราก็จะได้ยินไม่เป็นแบบเป็นเสียงเป็นสเต็ปเป็นเอียดเนี่ยก็จะเป็นเสียงร้องเพลงเขาผ่านการฝึกฝนอย่างสาหัสสากันพอสมควรมีแบบ there's some moments where I'm like ยากเกินไปสำหรับผมแต่ไม่เคยคิดว่าผมจะหยุดไม่เคยคิดอะไรแบบนี้เลยครับเพราะอันนี้เป็นโอกาสที่แบบดีที่สุดที่ผมเคยเจอผมไม่เคยคิดที่จะแบบปล่อยมันทิ้งมันนะ it's too good โอ้วันที่ผมรู้ว่าเป็นศิลปินโซโล่ครับผมแบบ ถ้าแบบเอาแบบ honest story จริงๆนะครับ พี่เขาเล่าให้ฟังแล้วผมก็แบบอ๋อเหรอครับ cool แล้วก็แค่นั้นสำหรับผมนะครับผมเป็นคนที่คิดมากใช่ป่ะครับแล้วถ้าผมแบบแบบผมแอคแบบเวอร์เกินไปพี่เขาน่าจะแบบโอเค maybe okay never mind no คือแบบผมไม่อยากร้องไห้หรือไม่อยากแบบ react แบบจริงครับแต่วันนั้นพอกลับบ้านผมก็เล่นเครื่องดนตรีทุกอันทุกชิ้นเล่นกลองเล่นกีตาร์เล่นคีย์บอร์ดทำเพลงร้องเพลงเหมือนเป็นวันที่ผม like relax ได้นิดนึงก่อนที่จะเข้าแบบงานที่จริงจังมากขึ้นหรือแบบ
การเทรนที่จริงจังมากขึ้นหลังจากที่รู้ว่าผมเป็นศิลปินเดี่ยว ผมก็เลยแบบ relax แล้วก็ grateful กับทุกอย่างที่ได้มาแล้วก็ลุยต่ออะไรแบบนั้นครับอันนั้นเป็นวิธีที่ผมแบบ calm down เพราะมันเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นมากๆครับ to find out that you're a solo artist what ตอนที่รู้ว่าทิกเกอร์จะได้เป็นศิลปินนะคะในวันนั้นน่ะก็ตื่นเต้นดีใจมากๆที่ดีใจเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยมันเป็นเพราะมันเป็นแกรมมี่ด้วยอะค่ะเพราะแกรมมี่นี่คือเป็นที่เริ่มของกี้อะค่ะของชีวิตของกี้อะค่ะคือจำได้วันนั้นวันที่กี้เซ็นสัญญากับแกรมมี่คือเป็นก้าวแรกของชีวิตของนิโคลอะที่เนี่ยมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วซึ่งทิกเกอร์คือแบบเหมือนกลับมาอยู่ในครอบครัวแกรมมี่ค่ะเพราะว่าพี่แมวก็แกรมมี่นี่คือบ้านของเราอะค่ะแล้วทิกเกอร์ก็ก่อนที่จะมีทิกเกอร์ก็กี้ก็เป็นศิลปินที่แกรมมี่ตอนที่มีทิกเกอร์ตอนที่แบบที่เขาเกิดทุกๆคนหลายๆคนผู้ใหญ่ที่แกรมมี่ก็ไปหาก็ไปที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยคือแล้วก็เห็นทิกเกอร์ตั้งแต่เป็นเบบีจนโตเนี่ยค่ะในที่สุดมันคือหลังคาแกรมมี่อ่ะมันคือแฟมิลี่มันคือครอบครัว soundtrack ช่วงเป็นเทรนนีมีนักร้องคนหนึ่งชื่อว่า Alan Stone และ Alan Stone ก็เป็นไอดอลสำหรับการวิธีเทคนิคร้องหรือแบบจริงๆก็การเป็น entertainer การเป็น performer ทุกอย่างของเขาเป็นแบบไอดอลของผมแล้วผมก็ look up to him มากๆและเพลงที่เป็น soundtrack สำหรับผมก็ชื่อว่า Give You Blue ของ Alan Stone นะครับ It's such a beautiful song so beautiful it's so good อันนั้นเป็นเพลงที่ผมฟังบ่อยที่สุดในการเทรนของผมครับ But I can't work no miracles But I'll do what I can do And when your sky is gray yeah, I will give you blue Are you okay? Cause I'm so okay. Yep.